SWD Free Zone ประเทศไทยจัดได้ว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของกลุ่มประเทศ AEC และยังเป็นที่ยอมรับในการเป็นศูนย์กลางการเดินทางสู่กลุ่มประเทศในภูมิภาคแถบนี้ฉะนั้นในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยทั้งการนำเข้าและส่งออกสินค้าระหว่างประเทศนั้นถือได้ว่ามีความสำคัญอย่างมากและเพื่อสนับสนุนกลุ่มธุรกิจระหว่างประเทศที่เชื่อมต่อกับประเทศไทยจำเป็นที่จะต้องมีเขตปลอดอากรหรือฟรีโซนเพื่อส่งเสริมการผลิตอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรมของกลุ่มธุรกิจต่างๆและหนึ่งในเขตปลอดอากรพิเศษที่รองรับทุกความต้องการทางธุรกิจสนับสนุนการขยายตัวทางเศรษฐกิจของทุกองค์กรสะดวกสบายด้วยทำเลที่รองรับทุกการเชื่อมต่อ SWD Free Zone เขตปลอดอากรเพื่อการผลิตอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรมเขตปลอดอากรชนิดพิเศษขนาดใหญ่เพียงแห่งเดียวในเขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธที่สามารถทำการอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรมได้ในสถานที่เดียวกันประกอบด้วยคลังสินค้าพาณิชยกรรมขนาดใหญ่ 17,500 ตารางเมตรพื้นที่ระวางสินค้ากลางแจ้งขนาด 6,500 ตารางเมตรโรงประกอบสินค้าเชิงอุตสาหกรรม Fabrication ขนาด 12,000 ตารางเมตรพื้นที่ส่วนต่อขยายคลังสินค้าขนาด 18,000 ตารางเมตร SWD Free Zone มีบริการหลากหลายแบบ One Stop Service รองรับโอกาสทางธุรกิจมากมายด้วยบริการต่างๆดังต่อไปนี้ 1. International Fabrication Modification and Manufacturing บริการแปรรูปและผลิตสินค้าระหว่างประเทศ 2. Full Technical and Business Support for Fabrication and Manufacturing บริการสนับสนุนด้านเทคนิคและธุรกิจอย่างเต็มรูปแบบเพื่อการผลิต 3. Waiting Areas for BOI Preparation บริการเช่าพื้นที่สำหรับรอกระบวนการเตรียมพร้อมจากสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการลงทุน 4. BOI Service and Consultation บริการให้คำปรึกษาเพื่อส่งเสริมการลงทุนจากผู้เชี่ยวชาญ 5. 24-hour Service to Support Your Business บริการที่ปรึกษาและสนับสนุนธุรกิจตลอด 24 ชั่วโมงสิทธิพิเศษสำหรับการเช่าพื้นที่ SWD Free Zone Warehouse ที่ช่วยสนับสนุนทุกกลุ่มธุรกิจ 1. คลังสินค้าปลอดอากรเสมือนอยู่นอกราชอาณาจักรไทย 2. สนับสนุนการเตรียมใช้ BOI 3. สนับสนุนพระราชบัญญัติปิโตรเลียม 4. ได้รับการยกเว้นการควบคุมมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ 5. ได้รับการยกเว้นการควบคุมมาตรฐานอาหารและยาหรืออย.นอกจากนี้ยังเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกจาก SWD Free Zone Facility 1. Hand Pallet Truck หรือ Hand Lift ขนาด 2 ตัน 2. Docking Ramps ระบบไฮดรอลิกขนาด 7 ตัน 3. Mobile Gantry Cranes ขนาด 50 ตัน 4. รถ Forklift ขนาด 1.5 และ 3 ตัน 5. Overhead Cranes ขนาด 5 ตันความยาว 15 เมตร 6. Hand Stackers ขนาด 1.5 ตัน 7. เครื่องจักรกลและเครื่องมือ Fabrication ครบชุดจากตำแหน่งที่ตั้งเขตปลอดอากรของ SWD Free Zone ทำให้สามารถเชื่อมต่อการขนส่งได้อย่างง่ายดายอาทิเช่น 1. สนามบินสุวรรณภูมิระยะทาง 134 กิโลเมตรเดินทางเพียง 2 ชั่วโมง 2. ท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังระยะทาง 48 กิโลเมตรเดินทางเพียง 48 นาที 3. สนามบินอุตภเปาระยะทาง 22 กิโลเมตรเดินทางเพียง 30 นาที 4. ท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุธระยะทาง 12 กิโลเมตรเดินทางเพียง 20 นาที 5. ประเทศกัมพูชาเดินทางผ่านบ้านคลองใหญ่จังหวัดตราดเดินทางเพียง 5 ชั่วโมง 6. เมืองเวียงจันทร์ประเทศลาวเดินทางผ่านจังหวัดหนองคายเดินทางเพียง 8 ชั่วโมงเพื่อสนับสนุนโอกาสทางธุรกิจและพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืนรองรับการค้าระหว่างประเทศโปรดวางใจ SWD Free Zone ให้เป็นพื้นที่สำหรับสนับสนุนธุรกิจและดำเนินธุรกิจอย่างมั่นใจด้วยบริการอย่างมืออาชีพและสิทธิพิเศษมากมายด้านอากรสำหรับธุรกิจทุกประเภทเพื่อเพิ่มโอกาสและส่งเสริมทุกกิจกรรมของธุรกิจให้เติบโตก้าวไกลสู่เวทีโลกตลอดไป SWD Free Zone เขตปลอดอากรเพื่อการผลิตอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรมสนใจติดต่อทางฮอตไลน์ 097
051 7068 www.swdfreezone.com